아니요. 여기서 찍었어요.ว่าจะถึงที่นี่เหนื่อยแต่ต้องยิ้มนะครับครับ Okay. Just a few. 그 꽃다발 주시면 ของทีมชาติไทยค่ะก็เป็นบทบาทใหม่ก็เป็นครั้งแรกในชุดใหญ่เหมือนกันที่ได้เป็นกัปตันค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ 그래요. 이번에 새롭게 주장을 맡아가지고 매우 영광으로 생각하고요. 아주 설레고 또 기대도 된다고 하십니다. 한국에서 2시즌을 뛰었기 때문에 그 누구보다 한국 배구를 잘 알고 있는데 동료들에게 한국에 대해서 어떻게 설명을 해줬습니까? ท่านโมเมเล่นวอลเลย์บอลในเกาหลี2 ปีแล้ว2 รอบแล้วก็ฝากเพื่อนร่วมงานกับทีมชาติไทยว่ายังไงครับที่เกาหลี ค่ะก็หนูก็เล่นในเกาหลีมา2 ปีแล้วก็รู้สึกว่าก็บอกเพื่อนร่วมทีมว่าสไตล์การเล่นของเกาหลีเป็นประมาณไหนเขาจะเล่นประมาณไหนแต่ก็แบบนี้ก็เป็นเพื่อความสนุกสนานแล้วก็ความบันเทิงซะมากกว่าก็รอดูกันอีกทีค่ะ 한국에서 배구를 하는 생활이 아주 즐겁고 재미있어서 너네 그 동료들도 한번 경험해보라고 그렇게 전달해주고 있답니다. 또 한국 도롱사랑 재계약도 했기 때문에 다음 시즌 또 이제 한국 팬들 만나게 되는데 이번 올스타 전의 주장으로서 어떤 각오를 갖고 있는지. มีเป้าหมายว่ายังไงครับที่ปีหน้าก็ต้องเล่นในเกาหลีใช่ไหมครับแล้วก็เป้าหมายเป็นยังไงครับ ค่ะสำหรับหนูก็เป้าหมายก็สูงสุดเลยค่ะก็อยากเล่นจนถึงรอดูฤดูใบไม้ผลิของที่นี่เลยค่ะก็คืออยากเข้ารอบไฟนอลแล้วก็อยากได้แชมป์แน่นอน 가을 시즌이 기다려진다고 하고요. 우승을 꼭 하고 싶다고 합니다. 그 각오를 지금 밝히고 있네요. 감사합니다. ขอบคุณค่ะ 고마워요. ขอบคุณค่ะ Thank you. แล้วนะคะ รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้กลับมารับตำแหน่งเป็นหัวหน้าที่ผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยอีกครั้งในรอบ8 ปีและได้เข้าร่วมการแข่งขันครั้งแรกในฐานะนี้ครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับก็ความเป็นโค้ชก็ตื่นเต้นเหมือนได้กลับบ้านเก่านะครับงานที่ทำในอดีตที่ร่วมสอนกับนักกีฬามาแล้วก็ช่วยกันพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลโดยเฉพาะวอลเลย์บอลหญิงของประเทศไทยในช่วง20 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นเสมอนะครับแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่ได้กลับมารับใช้ประเทศชาตินะครับแล้วก็มีความต้องการที่จะพัฒนาทีมวอลเลย์บอลหญิงของเราไปสู่ในระดับ World Class ซึ่งก็ต้องทำงานเยอะในหลายๆด้านนะครับก็ใน4 ปีนี้ก็คงจะต้องทำงานร่วมกับ High Performance Team ในทุกๆฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายบริหารฝ่ายทีม Staff Coach แล้วก็ทีม Sport Science แล้วก็นักกีฬานะครับที่จะเดินทางไปด้วยกันที่จะพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลของประเทศไทยไปด้วยกันนะครับ ครับ 일단 설레고 기쁘고 20년 동안 이렇게 태국 배구에 함께 일을 해오면서 선수들을 발전시키고 그런 모습을 느끼면서 보람도 느끼고 일단은 우리 팀을 태국 팀을 세계적인 수준으로 발전시키기 위해서는 여러 면에서 준비를 해야 되는데 앞으로 4년 동안 월드 클래스 수준으로 높여서 이 팀원들과 같이 운영을 하겠다고 합니다. 감독님 이번 올스타전 준비하시면서 20명의 올스타를 선발하셨는데 특별하게 선발을 했던 기준이 있다면 어떤 기준으로 선수들을 구성하셨습니까? มีเกณฑ์หรือหลักเกณฑ์อย่างไรในการคัดเลือกผู้เล่นออลสตาร์ทีมชาติไทยในครั้งนี้บ้างครับ ก็ในครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นเกมที่มีความสำคัญในอดีตมาประมาณ 6-7 ปีที่แล้ว
แล้วก็เป็นเกมที่ช่วยกันพัฒนากีฬาทั้งสองประเทศนะครับทั้งประเทศไทยและประเทศเกาหลีแล้วก็เป็นการโปรโมทกีฬาวอลเลย์บอลให้ได้รับความนิยมทั้งประเทศไทยและประเทศเกาหลีผมก็ต้องพิจารณาคัดเลือกนักกีฬาที่มีคุณสมบัติที่ดีที่สุดนะครับสำหรับประเทศไทยในครั้งนี้เนี่ยผมเลือกนักกีฬาอยู่3กลุ่มที่จะมาและเนื่องจากว่าพีเรียดนี้ยังเป็นพีเรียดของการแข่งขันกีฬาอาชีพอยู่นะครับนักกีฬาที่เป็น High Performance Excellent Player ของเราเนี่ยยังอยู่หลายประเทศทั้งที่ยุโรปที่อเมริกาแล้วก็ที่ญี่ปุ่นบางคนก็ยังมาไม่ได้แต่ใครที่เสร็จสิ้นภารกิจแล้วเราก็เชิญให้มาร่วมการแข่งขันอีเวนต์นี้เพราะเราให้ความสำคัญในการแข่งขันอีเวนต์นี้อันนี้เป็นนักกีฬากลุ่ม Excellent Player กลุ่มที่2ก็เป็นกลุ่มAll Star ของประเทศไทยนะครับที่เราคัดเลือกนักกีฬาที่มีผลงานยอดเยี่ยมจาก การแข่งขันThailand League นะครับอันนี้เราก็เลือกนักกีฬาที่ดีที่สุดของ Thailand League มานะครับกลุ่มที่3ก็เป็นกลุ่ม Young Star เป็นนักกีฬาดาวรุ่งที่มีผลงานที่ดีในการแข่งขันทีมชาติทั้ง U21 แล้วก็ U19 ที่จะเตรียมตัวไปชิงแชมป์โลกอย่างนี้เป็นนักกีฬา3กลุ่มที่มีศักยภาพที่สูงในเรื่องของคุณภาพร่างกายคุณภาพทางจิตคุณภาพเทคนิคและคุณภาพแทคติกที่อยู่ในกลุ่มที่เป็นนักกีฬาที่ดีที่สุด ในประเทศไทยที่เราเอามาครับ 일단 과거 한 6, 7년들의 그 게임을 바탕으로 그룹을 세 그룹 정도 이렇게 선정을 했고요. 첫 번째 그룹은 아시다시피 이제 뭐 프로 선수들 위주로 그룹을 선발을 했고, 뭐 유럽이나 미국이나 일본에서 활동하고 있는 선수들 위주로 구성을 했고, 두 번째 같은 경우는 이제 태국에서 활동하는 선수들 중에서 그나마 이제 경험도 많고 훌륭한 선수들을 이번 소집을 했고, 세 번째로 올스타전에 이제 출전한 유소년들 위주로 그룹을 선발했다고 하는데요. 일단은 신체적인 조건이나 세계 월드 클래스 정도 이제 선수권 대회를 나가기 위해서 이 유소년 팀 위주로 좀 선수를 구성을 했다고 하고, 일단 종합적으로 많이 고려를 했다고 하고요. 팀워크나 어떤 그 팀 전체적으로 도움이 될 만한 그 그룹을 세 그룹으로 선별해가지고 기준으로 선정을 했다고 합니다. 자, 마지막으로 간단하게 한국 팬들에게 한 말씀 부탁드리겠습니다. 미아라 약팍 등 팬센 월레볼ชาวเกาหลีไหมครับ ครับก็ผมต้องขอบพระคุณโคโวมากนะครับที่ได้ organize อีเวนต์นี้ก็ต้องขอบคุณ KBS ที่ได้เป็นเมนสปอนเซอร์ในการที่จะถ่ายทอดการแข่งขันในครั้งนี้ขอบพระคุณนักกีฬาแล้วก็โค้ชทุกคนนะครับที่ได้เตรียมตัวสำหรับการแข่งขันอีเวนต์นี้ซึ่งพวกเราให้ความสำคัญในเรื่องของการแข่งขันขอบคุณท่านผู้ว่าเมืองฮวาซองแล้วก็ท่านผู้บริหารเมืองนะครับทุกท่านที่ได้ให้การสนับสนุนอีเวนต์นี้นะครับแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกรายนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนในการแข่งขันอีเวนต์นี้ในที่ประเทศเกาหลีนะครับก็ขอบคุณแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับทั้งแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลของประเทศเกาหลีแล้วก็แฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลของประเทศไทยที่ได้ให้ความสนใจและให้ความสำคัญการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการแสดงศักยภาพ performance ที่ดีของนักกีฬาสุดยอดทั้งของฝั่งเกาหลีแล้วก็ประเทศไทยแล้วนะครับแฟนๆกีฬาก็ยังจะได้ชมperformance ต่างๆที่นักกีฬาทั้งสองฝั่งจะได้แสดงในการแข่งขันนี้ทั้งวันที่19ซึ่งเป็นยังสตาร์ก็จะมาโชว์ขีดความสามารถที่ดีนะให้กับแฟนๆกีฬาได้ชมทั้งสองประเทศนะครับรวมทั้ง All Star ในวันที่20น่าจะเป็นแมตช์ที่มีความสนุกสนานตื่นเต้นนะครับก็ฝากทุกคนมาร่วมเชียร์นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทางสถานทูตไทยที่เกาหลีนะครับที่ได้ช่วยประสานในการที่จะติดต่อกับนักธุรกิจไทยแล้วก็คนไทยมาชมและก็มาเชียร์ในการแข่งขันคราวนี้นะครับซึ่งตัวผมเองก็ได้รับมอบหมายจากท่านนายกสมาคมให้มาติดต่อประสานงานทำ MOU กันเมื่อคราวที่แล้วทางฝั่งโคโวก็ได้ให้การต้อนรับอย่างดีมากนะครับรวมทั้งได้มีเตรียมสปอร์ตเอนเตอร์เทนเมนต์มีนักร้องมาจากประเทศไทยนะครับมาเอนเตอร์เทนในการแข่งขันอีเวนต์นี้แล้วก็
จะมีกิจกรรมร้านค้าอาหารไทยที่จะมาเอ่อออกร้านในวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่มีความประทับใจแล้วก็ต้องขอบคุณทางโพโวอีกครั้งมากๆนะครับที่ได้เตรียมกิจกรรมทุกอย่างให้กับทีมของเราได้ไปทำกิจกรรมในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการชมเมืองแล้วก็มีการทำกิจกรรมกับเด็กๆเยาวชนในวันที่ 18 นะครับพวกเราก็ตื่นเต้นที่จะได้ร่วมกิจกรรมทุกกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมดีๆในการที่จะเผยแพร่กีฬาวอลเลย์บอลให้ได้รับความนิยมในประเทศเกาหลีและก็ประเทศไทยครับ 일단 주관사인 포보와 그 방송사인 KBS에 감사 표시를 전달드리고요. 화성시청 관계자 또 화성시장님께도 감사를 드립니다. 이번에 뭐 후원도 해주시고 태국 쪽에 많은 전폭적인 지지를 해주셔가지고 너무너무 감사드리고 태국 쪽에서 이렇게 한국에 와서 경기가 열리게끔 해주셔서 다시 한번 감사드립니다. 한국과 태국의 이번 경기 같은 경우는 이 능력을 서로 최대한 발휘해서 팬들이 태국과 한국의 배구팀에 대해서 아주 재미있고 인기가 많을 것 같다고 말씀하셨고요. 일단은 19일에는 영스타 유소년 위주로 두 국가 양국 간의 올스타 경기가 열리고 20일 같은 경우는 한국과 태국의 실전 올스타전이 메인 매치로 열릴 것 같습니다. 태국 대사관에게도 이 자리를 빌려서 감사드리고요. 일단 코보 쪽에 특별히 더욱 감사드리는 이유가 우리 태국 쪽에서 가수를 또 연예 쪽으로 엔터 스포테인먼트로서 가수도 이렇게 초청을 해주셔가지고 특별히 더 감사드립니다. 19일, 20일 양일간 태국 음식도 그 경기장 앞쪽에서 있어서 그 플리마트식으로 음식도 많이 있으니까 아마 태국 분들도 오시고 한국 분들도 많이 오셔가지고 맛있는 음식도 드실 수 있고요. 그리고 17일 같은 경우는 젊은 유소년 캠프를 방문해서 아마 유스 캠프도 진행을 할 것 같습니다. 이번 경기 전반적으로 다 모든 분들께 다시 한번 감사드린다는 말씀을 하셨습니다. Thank you. Okay. ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ Let's go. Thank you.